เมื่อคฤหาสน์หรูแปรสภาพเป็นป่าช้าคุณชายทายาทเศรษฐีจึงต้องวิ่งหนีตายเข้าป่ากลางดึกพร้อมเสียงก่นร้องนี่คือวินาทีพังทลายของมนุษย์ที่ค้นพบว่าเงินทองล้นฟ้าไม่อาจซื้อความสงบให้จิตวิญญาณได้แม้แต่น้อยเสียงปริศนาที่ดังแหวกความมืดขึ้นมาจะนำพาชายผู้หลงทางไปเผชิญหน้ากับสิ่งใดและการส่งกองทัพพระอรหันต์ชุดแรกออกไปทำสงครามกับความมืดบอดทั่วจักรวาลจะสร้างแรงสั่นสะเทือนขนาดไหนมารับชมกันต่อกับเรื่องราวยศกุลบุตรและกองทัพธรรมกลุ่มแรกยศกุลบุตรคุณชายผู้มั่งคั่งแห่งเมืองพาราณสีใช้ชีวิตอยู่บนกองเงินกองทองในปราสาท3 ฤดูไม่ต่างจากอดีตเจ้าชายสิทธัตถะพ่อของเขาพยายามบำเรอความสุขด้วยดนตรีอาหารเลิศรสและนางบำเรอสาวสวยนับร้อยเพื่อไม่ให้เขาคิดถึงเรื่องอื่นแต่ในคืนหนึ่งที่งานเลี้ยงเพิ่งจบลงยศกุลบุตรตื่นขึ้นมากลางดึกท่ามกลางความเงียบสงัดที่น่าสะพรึงกลัวเขามองเห็นร่างของเหล่านางรำที่นอนเกลื่อนกลาดในสภาพที่น่าเกลียดน่ากลัวน้ำลายไหลเยิ้มและผ้าผ่อนหลุดลุ่ยภาพความสวยงามที่เคยเห็นกลับแปลเปลี่ยนเป็นภาพซากศพที่นอนทับถมกันอยู่ในป่าช้าที่ส่งกลิ่นเหม็นคาวความเบื่อหน่ายในกามคุณพุ่งเข้าประทะจิตใจอย่างรุนแรงจนเขาไม่อาจทนอยู่ในปราสาทแห่งนี้ได้อีกต่อไปยศกุลบุตรสวมรองเท้าทองคำและเดินออกจากปราสาทเพียงลำพังมุ่งหน้าออกจากเมืองมุ่งสู่ป่าด้วยความรู้สึกมืดบอดเขาเดินร้องตะโกนไปตลอดทางด้วยความอัดอั้นว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอจิตใจที่เคยสงบนิ่งด้วยทรัพย์สมบัติบัดนี้แหลกสลายจนต้องการเพียงที่พึ่งสุดท้ายที่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ใดในเวลาใกล้รุ่งพระพุทธองค์กำลังเดินจงกรมอยู่ริมฝั่งแม่น้ำในป่าอิสิปตนมฤคทายวันท่ามกลางสายหมอกบางๆพระองค์ได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญของคุณชายผู้หลงทางที่กำลังเดินโซเซเข้ามาในเขตที่ประทับมหาศาสดาหยุดยืนนิ่งและเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่กังวานก้องไปถึงหัวใจว่ายะสะที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องท่านจงมาที่นี่เถิดเราจะแสดงธรรมแก่ท่านประโยคสั้นๆนี้เปรียบเสมือนน้ำเย็นที่ฉโลมลงบนกองไฟที่กำลังลุกไหม้ในใจของยศกุลบุตรเขาถอดรองเท้าทองคำทิ้งไว้อย่างไม่ใยดีและรีบเดินเข้าไปหมอบกราบแทบเท้าของพระพุทธองค์ด้วยความหวังพระองค์เริ่มแสดงธรรมที่ค่อยๆปรับสภาพจิตใจของเขาจากเรื่องพื้นฐานไปสู่ความจริงที่ลึกซึ้งแสงสว่างแห่งปัญญาเริ่มจุดประกายขึ้นในใจของคุณชายยศะเขาค้นพบความสงบที่แท้จริงที่เขาหาไม่พบในคฤหาสน์หรูในขณะนั้นเองพ่อของยศะที่ออกตามหาลูกชายได้เดินตามรอยรองเท้าทองคำมาจนถึงที่ประทับพระพุทธองค์ใช้พลังสมาธิบังตาไม่ให้พ่อเห็นลูกเพื่อจะแสดงธรรมให้คนเป็นพ่อได้เข้าใจในสัจธรรมก่อนเมื่อทั้งคู่ได้ฟังธรรมจนจบยศะบรรลุเป็นพระอรหันต์ส่วนพ่อได้ดวงตาเห็นธรรมและยอมรับพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งคนแรกในฐานะอุบาสกข่าวการออกบวชของคุณชายยศะผู้ร่ำรวยสร้างความตกตะลึงไปทั่วทั้งเมืองพาราณสีและหัวเมืองใกล้เคียงสหายสนิทของคุณชาย4 คนซึ่งล้วนแต่เป็นลูกหลานมหาเศรษฐีต่างพากันเดินทางมาดูด้วยตาตนเองเมื่อได้พบกับยศะในคราบนักบวชที่ดูสงบอิ่มเอิบพวกเขาจึงขอโอกาสเข้าเฝ้าและรับฟังธรรมบ้างเพียงไม่นานสหายทั้ง4ก็บรรลุธรรมและขออุปสมบทตามยศะเข้าไปสู่ร่มเงาแห่งพุทธศาสนาต่อมาสหายที่เหลืออีก50 คนจากชนบทเมื่อรู้ข่าวว่าคุณชายผู้ร่ำรวยสละทิ้งทุกอย่างได้จริงก็พากันเดินทางมาพิสูจน์พระพุทธองค์แสดงธรรมให้คนทั้ง50ฟังจนพวกเขาทั้งหมดมองเห็นความไร้สาระของทรัพย์สมบัติและกามคุณภายในเวลาไม่กี่เดือนกองทัพพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์ได้ถือกำเนิดขึ้นรวมทั้งหมด60 รูปนี่คือกลุ่มมนุษย์ที่ตื่นรู้และพร้อมจะสละชีวิตเพื่อนำแสงสว่างไปมอบให้แก่ชาวโลกที่ยังมืดบอดอยู่พระพุทธองค์ทรงพิจารณาว่า
บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องกระจายความรู้ออกไปให้กว้างไกลกว่าป่าแห่งนี้พระองค์เรียกประชุมพระอรหันต์ทั้ง60รูปเพื่อมอบภารกิจครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของศาสนาพระพุทธองค์ประทับยืนท่ามกลางกองทัพธรรมที่สงบนิ่งและเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความหลุดพ้นพระองค์ทรงมอบหมายงานใหญ่ด้วยคำสั่งที่เด็ดเดี่ยวว่าภิกษุทั้งหลายจงจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุขของคนจำนวนมากจงอย่าไปทางเดียวกัน2 รูปเพื่อให้สัจธรรมกระจายไปทุกทิศทางอย่างกว้างขวางที่สุดพระอรหันต์ทั้ง60รูปรับคำสั่งและเริ่มออกเดินทางจาริกไปตามหมู่บ้านและหัวเมืองต่างๆเพียงลำพังส่วนพระพุทธองค์ทรงตัดสินใจเดินมุ่งหน้ากลับไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคมสถานที่ที่พระองค์เคยบำเพ็ญทุกขกิริยาเป้าหมายของพระองค์คือการไปโปรดชดิน3พี่น้องนักบวชผู้ทรงอิทธิพลที่มีบริวารถึง 1,000 คนทรงตระหนักว่าหากสามารถเปลี่ยนใจผู้นำลัทธิใหญ่ได้พุทธศาสนาจะมั่นคงและแพร่ขยายได้เร็วขึ้นนับหมื่นเท่าพระองค์ก้าวเดินเพียงลำพังด้วยความเยือกเย็นมุ่งหน้าสู่สมรภูมิทางความคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสมรภูมิที่ต้องปะทะกับผู้ที่ยึดติดในอำนาจเวทมนต์และไฟบูชายันมานานค่อนชีวิตความท้าทายครั้งนี้ไม่ใช่การต่อสู้ด้วยกำลังแต่เป็นการต่อสู้ด้วยความจริงและปาฏิหาริย์แห่งสมาธิพระพุทธองค์เดินทางมาถึงสำนักของอุรุเวลกัสสปะพี่ชายใหญ่ของชดิน3พี่น้องผู้บูชาไฟกัสสปะดาบทผู้หลงในอีโก้ของตนเองปฏิเสธความเก่งกาจของพระพุทธองค์และพยายามไล่ให้ไปที่อื่นพระองค์จึงขออนุญาตพักค้างคืนในโรงบูชาไฟซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคราชที่ดุร้ายและมีพิษร้ายแรงกัสสปะแอบยิ้มเยาะด้วยความเชื่อว่านักบวชหนุ่มผู้นี้จะต้องถูกพญานาคพ่นไฟเผาจนตายอย่างแน่นอนกลางดึกคืนนั้นพญานาคราชโกรธจัดที่ถูกรบกวนจึงเริ่มพ่นพิษและไฟเข้าใส่พระพุทธองค์อย่างบ้าคลั่งแสงไฟลุกโชนสว่างจ้าไปทั่วโรงไฟจนชาวสำนักชดินพากันคิดว่าพระพุทธเจ้าสิ้นชีพไปแล้วพระพุทธองค์ทรงใช้พลังสมาธิที่เหนือกว่าควบคุมไฟของพญานาคและแผ่เมตตาจนความดุร้ายมาลายหายไปเช้าวันรุ่งขึ้นพระองค์เดินออกจากโรงไฟพร้อมกับพญานาคที่สงบนิ่งขดอยู่ในบาทของพระองค์อุรุเวลกัสสปะตกใจสุดขีดแต่ด้วยความถือตัวเขายังแอบคิดในใจว่านักบวชรูปนี้มีฤทธิ์มากจริงแต่ก็ยังไม่อรหันต์เหมือนเราพระพุทธองค์ต้องเผชิญกับทิฏฐิที่หนาเตอะของกัสสปะและทรงแสดงปาฏิหาริย์นับพันอย่างเพื่อทำลายความเชื่อมั่นที่ผิดนั้นลงไม่ว่าจะเป็นการรู้วาระจิตการห้ามกระแสน้ำหรือการผ่าฟืนด้วยพลังจิตแต่กัสสปะก็ยังคงไม่ยอมก้มกราบพระพุทธองค์ทรงพิจารณาว่าถึงเวลาต้องใช้ไม้ตายสุดท้ายเพื่อกระชากหน้ากากอีโก้ของอุรุเวลกัสสปะพระองค์ทรงทักทายกัสสปะตรงๆว่าท่านกัสสปะท่านยังไม่ใช่อรหันต์และท่านยังไม่รู้แม้แต่ทางไปสู่ความเป็นอรหันต์ด้วยซ้ำคำพูดที่แทงใจดำนี้ทำให้กำแพงแห่งทิฏฐิของกัสสปะพังทลายลงในพริบตาเขายอมรับความจริงและก้มกราบแทบเท้าชดิน3พี่น้องพร้อมด้วยบริวารทั้ง 1,000 คนยอมสละทิ้งชฎาและเครื่องบูชาไฟลอยทิ้งลงในแม่น้ำเพื่อขอบวชพระพุทธองค์นำทางนักบวชทั้ง 1,000 รูปขึ้นไปบนยอดเขากายาศีสะเพื่อแสดงธรรมสำคัญที่ชื่อว่าอาติตตปริยายสูตรทรงเปรียบเทียบไฟที่พวกเขาเคยบูชาว่าเป็นดุจไฟแห่งราคะโทสะและโมหะที่กำลังเผาไหม้จิตใจของคนทั้งโลกทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกกำลังถูกไฟลุกไหม้อยู่สุรเสียงของพระองค์สั่นสะเทือนวิญญาณของอดีตนักบวชไฟทั้งหมดความร้อนจากไฟบูชายันที่พวกเขาเคยหลงไหลกลายเป็นความเย็นแห่งสัจธรรมที่ดับความเร่าร้อนในใจได้สนิทภายในเวลาไม่นานนักบวชทั้ง 1,000 รูปก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกันทั้งหมดบนยอดเขานั้น
นี่คือกองทัพธรรมกลุ่มใหญ่ที่สุดที่พร้อมจะสั่นสะเทือนหัวเมืองราชคฤห์และเปลี่ยนทิศทางประวัติศาสตร์ของแคว้นมคธไปตลอดกาล จากการช่วยเหลือคุณชายผู้หลงทางเพียงคนเดียว สู่การสร้างกองทัพพระอรหันต์นับพันที่พร้อมจะเปลี่ยนโลก ความเชื่อโบราณเรื่องการบูชาไฟถูกเผาผลาญด้วยไฟแห่งปัญญาจนกำเนิดเป็นกลุ่มนักเผยแผ่ธรรมที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์คำถามคือเมื่อกองทัพธรรมนับพันมุ่งหน้าสู่เมืองราชคฤห์กษัตริย์พิมพิสารจะทำอย่างไรกับอดีตนักบวชที่เขาเคยเคารพจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองพราหมณ์หนุ่มผู้เก่งกาจที่สุดในยุคนั้นได้พบกับความสงบที่รอคอยมาทั้งชีวิตผ่านพระอรหันต์เพียงรูปเดียวเตรียมพบกับตอนต่อไปทวงสัญญากษัตริย์พิมพิสารและกำเนิดวัดแห่งแรกเมื่อกติกาที่เคยตกลงกันไว้ในอดีตได้เวลาทวงคืนและการพบกันของอัครสาวกซ้ายขวาที่จะทำให้พุทธศาสนามั่นคงดุจขุนเขากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อร่วมเดินทางไปกับกองทัพธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดห้ามพลาดเด็ดขาด